วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับผมเนี่ยครับผมเป็นกระจาดพลาสติกนะครับผมเนี่ยเป็นกระจาดพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้งานกันแล้วนะครับผมซึ่งคนไทยนี่คือกระจาดขนมจีนนะครับผมเนี่ยไม่ได้ใช้กันเราจะนำตัวเนี้ยมาทำเป็นกระถางนะครับผมใช้ในครัวเรือนกันตกแต่งบ้านกันครับผมวัสดุเหลือใช้ดีกว่าทิ้งไปนะครับผมครับ